ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าใหญ่แบบเตี้ยคอยด้าครับตาค้างคาวของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนี่ครับล้างผิวด้วยนะครับนี่ครับสะอาดใสทั้งตัวเลยครับเนี่ยครับนี่ครับจุดติดนะครับสมบูรณ์ทุกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งนะครับไม่กระพริบลมเดินเสมอใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ